สดีจ้ามื้อนี้น้องเหมียวผ้าไม้ยางชมเบิงบรรยากาศหนาหนาวเนาะค่ะขาวๆนี่คือหิมะเนาะค่ะมื้อนี้-1ค่ะตอนนี้เหมียวอยู่สเตียนเควอค่ะฟาร์มที่หม่องที่เพิ่นมีฟาร์มหอยเนาะค่ะเนาะกะไปเบิ่งกันค่ะว่าสิสวยงามขนาดใดเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะที่ติดตามช่องของน้องเหมียวเนาะค่ะเนาะผู้สาวคาร์ลสวีเดนค่ะมื้อนี้กะอากาศก็ถือว่าโอเคค่ะบ่ได้หนาวหลายเนาะจ้ะอันหิมะนี่ก็งามจ้ะคือจังปูไปด้วยพลอยปูไปด้วยเพชรแม่จ้ะเบิ่งเด้อหนูมาสิเฮ็ดให้เบิ่งวู้เป็นเกล็ดหิมะคือจังน้ำแข็งฝนบ้านเฮาเลยจ้ะงามบ่จ้ะเดี๋ยวจังไดไปชมไปเที่ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเนาะมาจ้ะมา